ถ้าเอาความลำบากมาเปรียบเทียบกันผมก็ถึงขั้นมหาเศรษฐีนะครับเพราะทุกๆวันมันโคตรจะเหนื่อยเลยเหนื่อยกับงานหนักใจกับคนกังวลกับเรื่องปากท้องครับพยายามมองโอกาสเพื่อไขว่คว้าชีวิตคนจนแหละครับต้องทนแลกร่างกายไม่เคยสบายเอาเหงื่อแลกเงินตื่นเช้ามาก็ทำงานครับเย็นมาก็ต้องทำโอทีท้อง่ายแต่ต้องหายไวนะครับไม่ใส่ใจอุปสรรคชีวิตเราเป็นหลักครับสู้งานหนักทำเพื่อครอบครัวมองให้ทั่วแต่ก็ทำเพื่อตัวและคนที่เรารักแหละครับ